ษาเสียงไรได้ในโอกาสนี้เชิญครับ ช่องทางการรับชมสามารถรับชมได้จากทุกคนได้57หมายเลข97ประจำการชมรมสมุนไพรตอนลง
ช่วงนี้ไม่เป็นการเสียเวลาขอเสียงตบมือสวดในหมอลำสุนิสาเสียงเล่ยๆดังๆให้ขับพี่น้องครับ พี่น้องเอ๋ยเพิ่งวันเมื่อที่สารฮอดีเด็ดดับน้ำส้มป่ากุมบอดคือแข่แก่งหางป่าดังบอดคือขางฝ่าลันจักระจันหอกคือของลันยาคนมีศีลดินมีนามบ่หอดขาดเลินบกปูผู้สักผู้หน้าลงหินส่วนทรงป่ายใหม่ไทยเมืองไก่ไปมาในจอดแหวนน้ำใจร้ายดีแท้สาวอีสานเข้าสะแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องอีสานนะคนใจก็หามาเอาสาวไปเมืองหลวงขอให้เจ้าคืนถิ่นคืนมาดินบนบ้านอีสานสร้างให้หุ่นเรืองพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะเอาโบราณมาน้องเอ้ยอายเอ้ยอายเอ้ย เพื่อนเมืองปับเรียนที่คนดูทำนำพ่อแม่เอาพาทำเรื่องสีน้ำมาแห่ลอยสัญญาณดูสาวอาสาการเดินหงเข้าทำงานบนบังไฟบนเรือลายบนแผ่นดินนานไปไกลตัวแลกอะไรสิ้นใจหักโกรธที่นี่จากอะไรรักใจไม่ละลายจนเลย บ้านไอ้ที่เสือบ้านเสือมีเรารักบ้านเราหมดสิซอยบ้านเดียวที่สักเพียงจะปีนน้ำมาสาที่สาบ้านนา ทุกท่านค่ะวันนี้ถือว่าออมสุนิสาเสียงเนไลมาเมื่อนี้ก็มีแนวฝากตอนนอกจากเสียงร้องเสียงตั้มค่ะ มาฝากไปเป็นลูกในบ้าน เป็นบัตรในสวนพี่น้องทางสารคามของเฮาเนาะเป็นจังไดแม่เมื่อนี้พักกันมาไก่บ่ไก่พนาวาพี่น้องทางกุดรั่งกะมาพี่น้องทางปะท้ายกะมาแก่ดำกะมาว่าแต่ทางไหนอีกเนี่ยจังยังมาบอกลูกเลยเด้อเมื่อนี้พี่น้องเฮามาจับยังก็จ้าฮะน่าเชื่อว่าปีจ้ะโคราชหมอลำคือหูบ่ดีนะบ่เนี่ยพี่โกสูงเอาหัวตะหน่อยไหนเรื่องทำนะเจ้า เอาตะหน่อยจังได๋ล่ะมันสิ30เหรอเด้เดี๋ยวนี้ ใช่ก่อนแม่ น้องโก โคน้องโคตรดิ โคกเอาเนี่ยปัจจุไก่คือบ่ได้ยิน โคตรอยู่เสีย จากแถวนี้ล่ะ ก็ต้องห่วงเลยว่าจันน้ำท่วมเขาแท้ปีนี้ว่าจันว่า แต่ว่าข่อยมาหอดแต่เว้นเจ้าฝนตกกูเด้ข่อยมาหอดข่อยอยากนอนแล้วไปจอดรถนอนอยู่รอหันมันฝันคือจังสิตื่นสิรับเนี่ย ฝันให้ตื่นให้ประหัน ว่ามันฝันหรือบ่ฝัน
กึ่งนอนกึ่งหลับกึ่งตื่นนะจังไดเขาว่ามีผู้เฒ่ายางมาหาข่อยมาบอกข่อยว่าวันที่หนึ่งจะเริ่ม6226 เนี่ยบอกตัวนี้ก่อน จำไม่ได้จำไม่ได้ ตอนนี้เจ้าเนี่ยถามแล้วบอเจ้าเนี่ยถามแล้วบอ ข่อยก็เลยถามว่าเอาอันพอปูฮะเจียมันบ่ออกเฮ็ดจังไดสันดอกข่อยว่า แล้ววางเลย อันบ่ออกมึงก็จือไปเรื่อยๆตัวมัน บอกกระสือไปเรื่อยๆพี่ว่าเด็กตัวพี่ตัวน้องด้วยเอาลองเบิ่งเลยเด้อ6226ปะนะก็เกี่ยวกับโทษเบ็ดดาบ่แช่งสมรัก บ่ฮอดข่อยว่าเนาะ ขอบคุณนะครับทางทีมงานแซงทีวีนะครับโอ้ได้หางมากเองต้นขอบคุณโอ้จีหอมเกินปีทั้งคุณกระดาษเอาแก้วปีเพราะยังที่เปิดปีจังเลยครับขอบคุณครับโอ้ยขอบคุณเลยล่ะโอ้ยมาเป็นผู้ไหนนะบัดนี้แถมแมนหมอลำเดียมสายดาวจวดท่านนี้ขอบคุณครับเอาท่านหัดคิ้วท่านหัดคิ้วเอาขอบคุณความผิดเอาความผิดให้ห่างความผิดตั้งแต่ได้ล่ะพวกแมนผิดอะไรหลายเอาโลดอะไรน้อยผมคอยเอาแบบมันแมนหมดเลยในห่างเสื้อที่พี่สิ นี่นะเสียในเช่าวากา โอ้ของคุณผิดครับผมเอาครับสมว่าเปิดลำเปิดรวยล่ะเนาะเอาโหลดพวกเจ้าไปได้พวกเอาข่อยขายตัว800โอ้แล้วแต่ข่อยเกิดมารุ่นหมูแต่ว่าเอาอันนี้ว่าแมงพันควรสิเพียอยู่ค่อยว่าต่อหวนนั่นว่าจะมาอีกเรื่อยๆได้หาขอบคุณหลายๆครับอันนี้ทั้งเจ้าของช่อง90 เกียรติเจ้าที่นี่ที่พี่น้องเปิดเบื้องต้นราคาเห็นหมอลำแบบพี่นั้นกับหมอลำส่วนอีสานดูนั่นแหละครับพี่น้องครับช่อง90 เกียรติผู้สนับสนุนหลังกาแฟเสริมคอฟฟี่สมุนไพรตำรับไพหลวงปวดแข้งปวดขาไม่ดีเลยโอ้ยเนาะเรื่องหน้าเรื่องหลังทุกบ่อยนั่งอยู่นี่กาบ่นั่งนับดนตรีโอ้ได้แต่ผู้จุดทั้งหันเนาะครับบางเอิญจุดทั้งหันเบิดชูพ้นหลักบัดเนี่ยดนตรีนะหางเคียงนะครับพี่เจ้าผ่าทั้งหางเคียงคอนว้อยเฮาจะใส่แน่โทษโอ้ยมันผิดมันทำไมอยู่เดี๋ยวโทษเฟอร์ว่าท่านไหนนี่ครับพี่นะโทษเฟอร์ครับจุดใส่โทษเฟอร์กับไฟนะครับรถไฟไม่เองหากินงานเลยนะเอาขอบคุณหลายๆนะครับชาวภาคของเฮารวยอยู่แล้วขอให้รวยยิ่งขึ้นไปนะครับผมเพิ่นมีเพิ่นกล่าวจักสั่งสินกินท่านสั่งนำทำบุญพี่น้องจะแม่นดีหลายเกี่ยวผู้สาวจะน้อยชาวบ้านเขาโอ้คือเปลี่ยนเอาจะเราฝนตกแล้วทำไม ไปคู่จบแล้วพี่เตือนอยากขึ้นไหวคู่กับท่านแล้ว
กินกาแฟมันขมมากินน้องพูดถอยดีปลาร้ายังว่ามันจะได้แล้วว่าเป็นตาทองเสียตัวเอานะโอ้มันว่าเรียงอย่างนี้มาปานเจ็ดทุกคนจะว่าโอ้มีความขออนุญาตด้วยขอไอแม่เขาเด้อเพราะว่าการสอยมันเป็นอาจจะเป็นถ้ำหยาบล่าหมกตุกโพจักน้อยพี่น้องเขาฟังให้แบบนี้สินได้ครับเรื่องเพราะมันอาจจะนี่อันค่อยเสียจำพักจำแจนหมดนี่พี่น้องเขาฟังให้แบบเป็นศิลปะเล็กน้อยเขาเปลี่ยนดอกมันนั่นแล้วก็เรียงอย่างนี้เนี่ยมาปานแกงชมก็เรียงน้มเนี่ยมาปานแกงไก่โจเฮ้ยเขาพอกินก็ได้ท่านแต่ว่าเรียงหืมจังหวะหืมหืมข้าหูหน่อยนอนเรียงไก่ปีกสอยพี่น้องฟังสอยครับเพื่อนว่าหมอลำมูนี่ถีกันย่ำนอนหมอลำก่อนนี่ถีกันย่ำลุ่งหาขนาดเข้าเนี่ยเหรอขนาดไหนชุ่มปุยบ้านวัดสีเมียย่ำมือเว้นบ้านน้องโกนชุ่มอบตสมอย่างที่น้องมาเห็นบัดสีเมียย่ำมือเศร้าถ้าว่าบอกปอผู้บอกในสีได้บ่เลี้ยงย่ำจะมีคำสอนพี่น้องกามาฟังลองฟังล่ำกันพิษกันเนี่ยไปฟังล่ำเนี่ยล่ะไปหอนยันเดี๋ยวไปหายให้ผัวเขาหายให้กันแล้วเนาะว่าจักมาหนึ่งเขาเดือดน้ำเนาะผัวกันขาพิษกันเจ้าได้ปากันผู้เด้ปากันปาภูมิเนี่ยอะไรหนีเลยผัวพอมีมันไปเขียดเลยหนีไปบวชอยู่วัดไปบวชแล้วย่ามือเศร้าแล้วก็มาบินบาทวนเวียนอยู่หน้าบ้านเจ้าของอะไรเมียเรากับใจบุญสุนท่านดอกเมียเตียนย่ำเศร้าแล้วกับใส่บาทสุเศร้าเมื่อนั้นเราก็เลยเห็ดหมกสังขยามาเห็ดมาซีหมกมาใส่บาทเพราะว่าพระที่เห็ดมีซีองค์เนี่ยมันจะใส่สังขยาใส่มาเพราะว่าพระองค์ไม่กับผัวถึงเป็นหาเด้ใส่มาเปิดซีหมกแล้วมาหอดผัวบ่ได้ทันแต่ว่าพ่อแล้วผมเนี่ยได้ไหมคือบ่ไปล่ะเนี่ยเพิ่งคิดกันเนาะกับว่าแจ๋วคือบ่ไปล่ะป่ะนะผู้ผัวเป็นพระได้ป่ะเอาเพราะท่านใดมกสังขยาผมเนี่ยใจหายมันบ่มีดอกมกสังขยามีแต่มกนี่ล่ะเปิดซิมกันใช้ผัวเนาะเปิดใช้พระเอาพระเฮ็ดไงวะพระแล้วเปิดประเด็นนี่ไม่คัดมกป่ะของการเล่นสีขึ้นมาเอากันขึ้นเกาหลาจากบ้านกระดาษเราบ้านน้องโกจะเป็นผู้บ้านข่อยแล้วสายตื่นกันเด้อยกแรกแหกมันก็สิไปนามาหลังหลายก่อนเลือกคู่สกอนเข้าหมอแคบโจมาแล้วกับแม่โมในเรื่องนี้ไม่ใช่แขกผู้จบมาโอ้ละนอมันฮ้อนขึ้นมันฮ้อน
สงสัยว่าเงื่อนไขที่เสีย2 ใบเห็นบ่แม่ที่ผู้เห็นบ่เสีย2 ใบเสียกับเสียอันยุไทยสั่งได้เลยสงสัยเป็นเสียเจมเฮาเสียเจมเทพราชของเลยเจก่อยของเฮาโมนี่เนาะพร้อมด้วยญาติทุกท่านโมนี่สร้างนำทำบุญเลิศเป็นแสนกับว่ายานเลิศเป็นล้านกับครอบครัวหวานเสียงขอบคุณสวดเป็นเกียรติให้เจ้าภาพของเฮาพร้อมไปด้วยที่ขาดไปบ่ได้กลับไปยังบ่ว่าสิเป็นทางท่านผู้นำผู้มาเปิดการเปิดงานเจ้าหน้าที่รักษาการรักษางานพร้อมทั้งพ่อแม่พี่น้องผู้อยู่ด้านหน้าเวทีผู้สนับสนุนลูกเต่าเพื่อสุขอยู่สุขคนเด้อมาเมื่อนี้จะเรียกผู้ตัดเขาของนางได้เด้อเรื่องบัดกล้องบัดพ่อบัดเพลงโม่ขอบพระคุณพวงมาลัยสวยๆจากพี่น้องทางบ้าน เสี่ยวมาแค่สมแล้วนั่นบ้าคือการทักแต่ยังวันฟังแล้วเด้อมาฟังก่อนเดียวฟังแล้วเด้อมาฟังก่อนเดียวเป็นเดียวหน่อยมาเด้อคนเลยมาเด้อคนเลยจากสามหนักคอยฟังเลยมาผูกคอยยังซื้อเพิ่นกว่าเขาจะนั่งหัวมาหมุนเมื่อละมันสังเกตเห็นข้างสตินางตาบอดเตียงมาเด้อพี่มาเดือพี่มาหินสีกันเกดมันลำพันเป็นหน่อยไว้สิหน่อยฟังจะสิพาเดินดงดันไผ่กายดันคนเดียวดันไผ่กายดันคนเหนียวกูว่ามีพ่อสารบางย้ำเดินหายพันยงยังแข่งไปพักมาละก้อนแผ่นยังยังจะหันเข่าใส่กันกดดาวทิ้งให้เราดังแผ่นกดโน้สนั่นเลี้ยงเสียงกองมันปูตายมาแล้วพันยังไงเราลงใส่ทั่วตัวเก่านั่งโกนเกี่ยวกับสวยวันละสงสัยกามันวนไปเนี้ยมันหอมมันหุ่นนางที่เดินบุ่งหอนห้องน้ำจะพาลิงสมโยดังแล้วจึงตั้งอยู่ฟังเสียงสลิงฝุ่นมันมาโน้ตจริงฉันยืนจังมองเดินโอ้ยสวรรค์ผู้สาว3 สาวเถิดฉันยืนจังมองเดินโอ้กันโผล่มีหกวันดินเสียใจสาลิกามันดินเรียงรายสาลิกามันดินเรียงรายทำให้ฉันไม่ไหวหลับเป็นอะไรเดินทางที่ว่ามันมีใครดูพอมีผู้ปากก็เป็นพวกเพื่อนทางแล้วพินมีมุงสัตว์สับปะคลาดานำมาให้หลายรุ่นลิงคนพระนีโอยหาภูลิงคนพระนีโอยหาภูที่ราชนังพาสู่สาลิงให้แอววันห้องชาลีหำหาผู้อาสาหัววันที่ละบาปกำยำกดมันกระจุกหน้าผาดำทั่วไตจมปากแก้พละข้าวกินให้ชาลีเกิดชาติทนทุกข์ทรมานมีแต่แค้นยังให้ห่างต่อไปนอกป่าโมราคงจะโกรูโมราคงจะโกรูไ
42 ปีวันนี้ด้วยอ้าว 24เพื่อแมน42เพิ่นตัดผิด ยังเราก็เห็นเลข4กับเลข2อันนี้คือทางทีมงานเจ้าภาพเซอร์ไพรส์วันเกิดย้อนหลัง ให้ทางหมอลำอภินันท์น้อยดาวเหนือนะคะเนื่องในวันเกิดที่ผ่านมา1 มกราคมนะคะไม่ผิดไปไหนค่ะ มาย้อนไปตั้งแต่มีตัวหน้า 8 มิถุนาผมขออภัยค่ะ โอ้ยฟ้าวเถิงบัดเที่ยงข่อยมันเดี๋ยวฮอดเค้งแล้วเด้อ Happy birthday โอ้ยจะเห็นหลายลำหน้าอยู่ผมใช่ Happy birthday น้องตั้งกินเต็มครบรอบ 24 โอ้ ปี ยขอบคุณหลายๆนะครับเสียเกมของเฮากับพี่ก้อยของเฮาโอ้บ่ต้องแบ่งเคินกินเต็มเลยว่าสั่งว่า เป็นว่าคนนี้โกงหรือเปล่า เป็นเพราะเหตุการณ์ปลาเฮายาไปพี่น้อง
สมกับไปเบิงหมอลำโอ้ไปหาหมอเมื่อคืนพี่นั่นหน่อยดาวเหนือว่ามาลำในบ้านน้องโกฝนตกว่ามื้อนี้ฝนกะติตกแห้งก็เก่าว่าซั่นแม่นคำหมอลำว่าฝนตกมื้อนี้ก็แห้งเติบมีน้ำใส่เขากำลังสิตายแรงก็สิซื่นขึ้นมาได้สู่ชีวิตต่อไปอีกจักระยะแต่ว่าคือว่ามันสิตกมาอีกอยู่ฟ้ามืดฟ้าแหลกกันมาแล้วทั้งปุ่นตกมาแห้งก็สิได้ไต่อึ้งพุ่นละพุ่นฟ้าสีแหล่ๆกำลังขึ้นมาบรรยากาศที่สวนผักและอาหารพื้นบ้านของเขานี่แหละบรรยากาศมื้อนี้ก็สิเย็นสบายนอนก็สิแซ่บอยู่เสียงกบเสียงเขียดห้องความสุขของบ้านนาโอ้ฟ้ามืดขึ้นมาแล้วตกแห้งๆเลยไต่อึ้งเด้อ